ก่อนนะ Oh my god Oh no แล้วก็เห็นด้วย Oh my god No one is here No No one is here ฮะ บอกอย่าขึ้นกันลานสกีมันตรงไปหมดเลยอ่ะเราต้องไปก่อนแล้วอ๋อโอเค
ไปที่มิกกี้เมาส์ต่อไปมิกกี้เมาส์ได้มีโอไม่เหมือนต้องตีอันนี้อันนี้เราเดินไม่เห็นนะใช่คือบูดี้เหลือถุงต่อไปมิกกี้เมาส์ถุงอะไรชอบชูเปอร์สีแดงไม่มีถุงเลยเขาไม่ถามถุงคนเลยพอเรามีถุงมันก็เลยไม่ได้ของเหรอใช่ถุงหน้าไม่ขอมัวหน้าแรกขออะไรได้บ้างมัวหน้า